สวัสดีค่ะพบกับ Easy Food by ชยาอีกครั้งนะคะวันนี้มาชวนทุกคนทำเค้กบราวนี่ค่ะสูตรที่ใช้ในวันนี้เป็นสูตรฝัดบราวนี่นะคะเนื้อเค้กนุ่มหนึบแล้วก็ทำง่ายมากค่ะทำเราได้หน้าฟิล์มแน่นอนค่ะมาแนะนำวัตถุดิบกันก่อนค่ะมีเนยสดจืดนะคะดาร์กช็อกโกแลตค่ะใช้ 57% นะคะแป้งอเนกประสงค์ค่ะน้ำตาลทรายละเอียดนะคะผงโกโก้และไข่ไก่เบอร์ 2-3 ฟองค่ะเตรียมถาดสี่เหลี่ยมขนาด 8x8 นิ้วและตัดกระดาษไขให้พร้อมเลยนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะละลายเนยและดาร์กช็อกโกแลตเข้ากันค่ะนำเนยไปตั้งไฟอ่อนนะคะจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือคนให้เนยละลายค่ะพอเนยละลายเกือบจะหมดแล้วนะคะเราก็จะใส่ดาร์กช็อกโกแลตลงไปค่ะจากนั้นคนต่อนะคะเราใช้ไฟอ่อนนะคะในการละลายเนยและช็อกโกแลตให้เข้ากันพอเนยและช็อกโกแลตละลายเข้ากันดีแล้วก็ให้เราปิดไฟนะคะแล้วก็พักส่วนผสมนี้ไว้ให้เย็นค่ะพอส่วนผสมเย็นแล้วเรามาทำต่อค่ะตีไข่ไก่3ฟองนะคะกับน้ำตาลทรายค่ะใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะตีส่วนผสมให้ขึ้นฟูนะคะใช้สปีดสูงค่ะตีไข่ไก่และน้ำตาลให้ขึ้นฟูนะคะแล้วก็มีลักษณะเป็นสีเหลืองอ่อนค่ะพอได้แบบนี้แล้วเราก็จะนำช็อกโกแลตที่เราละลายไว้แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนะคะใส่ลงไปค่ะเทช็อกโกแลตและเนยที่เราละลายไว้นะคะใส่ลงไปในส่วนผสมของไข่และน้ำตาลทั้งหมดเลยค่ะจากนั้นก็ใช้พายคนนะคะใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะส่วนผสมก็จะเริ่มข้นแล้วก็หนึบขึ้นนะคะคนตะล่อมให้เข้ากันจนได้แบบนี้ค่ะจากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่ส่วนผสมของแป้งค่ะใส่แป้งและผงโกโก้ลงบนที่ร่อนนะคะจากนั้นก็ร่อนแป้งลงไปในส่วนผสมที่เราทำไว้เลยค่ะพอร่อนแป้งหมดแล้วนะคะเราก็จะใช้พายค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะใช้พายยางนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจนได้แบบนี้นะคะเนื้อก็จะหนึบขึ้นค่ะนำส่วนผสมที่ได้ไปเทใส่ในถาดที่ปูกระดาษไขไว้นะคะเทใส่จนหมดเลยค่ะจากนั้นค่ะก็เกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วพิมพ์นะคะอาจจะใช้เป็นไม้พายเกลี่ยหรือกลิ้งแบบนี้ก็ได้ค่ะเสร็จแล้วก็นำเข้าอบค่ะเราจะอบที่อุณหภูมิ170องศานะคะนาน 25-30 นาทีค่ะเป็นไฟบนล่างนะคะพอเค้กสุกดีแล้วนะคะให้เราพักไว้ให้เย็นบนตะแกรงค่ะพอเค้กเย็นดีแล้วเดี๋ยวเรามาตัดเนื้อเค้กชิมกันค่ะถ้าใครชอบเนื้อหนึบมากๆแนะนำให้นำไปแช่ตู้เย็นนะคะแล้วก็นำมาตัดชิมค่ะตัดขอบออกทั้ง4ด้านนะคะจากนั้นก็ตัดออกเป็นชิ้นละเท่าๆกันค่ะวันนี้ตัดได้ออกเป็น16ชิ้นนะคะชิ้นละประมาณ2x2 นิ้วค่ะใช้มีดตัดเค้กกดลงไปแบบนี้นะคะแล้วก็ยกขึ้นค่ะตัดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปชิมพร้อมๆกันเลยค่ะเนื้อเค้กมีความนุ่มหนึบนะคะแล้วก็รสชาติหวานน้อยค่ะเราจะเน้นไปที่ความเข้มข้นของช็อกโกแลตนะคะเสร็จแล้วนะคะสำหรับฝัดบราวนี่เนื้อนุ่มหนึบหน้าฟิล์มของเรานะคะทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆลองทำดูนะคะถ้าทำสูตรไหนแล้วหน้าไม่ฟิล์มก็ลองทำสูตรนี้ดูนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ